ครับปล่อยปลาบึกคือดูลมมันครับตัวเดียวน้องมาแล้วครับมาแล้วครับตรงนี้ผมนักกลัวมากครับโอ้โหดูบอลนะครับจะมายิงครับลมมาโคตรแรงอะครับดูครับทีนี้ยังไงดูลมครับดูโอ้โหไวแล้วดูลมนี่ครับดูลมมันโอ้โหยังแรงครับโอ้โหสัตว์บุ้ง